สวัสดีครับเพื่อนๆสมัยเนี้ยเวลาลูกๆไปสอบวัดผลอะไรมาเนี่ยเขาจะให้ผลสอบออกมาปรากฏว่าพ่อแม่อย่างเราเนี่ยอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องกันเท่าไหร่เพราะว่าสมัยเราเนี่ยมันมีแค่30เต็มร้อย60เต็มร้อยเท่านั้นนะฮะแต่สมัยเนี้ยมีหลายอย่างที่เขาบอกมาในนี้แล้วถ้าเกิดเราสามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรเนี่ยเราก็จะเข้าใจลูกเราได้มากขึ้นลองดูนะครับง่ายๆสไตล์พ่อบ้านช่างคุยเวลาลูกไปสอบมานะครับเขาก็จะมีใบออกมาให้1ใบที่เขาจะบอกก็คือวิชาที่สอบคะแนนเต็มเท่าไหร่ได้กี่คะแนนไอเนี่ยหมูมากเพราะเราชินกันอยู่แล้วโนบิตะก็จะได้0เต็มร้อยอะไรเงี้ยประจำแต่ว่าเขาจะมีอันถัดมาอีก2อันตัวแรกเลยคือค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยคืออะไรสมมุติว่ามีห้องเรียนอยู่ห้องหนึ่งนะครับมีเด็กอยู่5คนซูเนโอได้60คะแนนเด็กที่ซูงิได้80คนนี้ได้70คนนี้ได้50คนนี้ได้40เอาคะแนนของทุกคนมารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนนักเรียนทั้งหมดเราก็จะได้ว่าห้องนี้นะครับมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่60คะแนนถามว่ามันช่วยอะไรข้อสอบบางปีข้อสอบบางวิชาครูเขาออกยากลูกเราก็ได้คะแนนต่ำลูกเราเคยได้19เต็ม20ปีนี้มาได้13เต็ม20เราก็อยู่ค่าเฉลี่ยด้วยถ้าเกิดค่าเฉลี่ยมันก็13พอๆกับลูกเราก็แสดงว่าลูกเราโอเคไม่ได้ทำคะแนนตกต่ำอะไรมากมายนักแต่ถ้าเกิดลูกเราได้13ในขณะที่ค่าเฉลี่ยไป19เหมือนเดิมอันเนี้ยเราต้องคุยกันแล้วว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าตัวนี้เลยพอรู้เรื่องใช่ไหมค่าเฉลี่ยหรือว่า x bar อีกตัวหนึ่งที่มีปัญหามากเลยคือเขาเรียกว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานโอ้อันนี้เราเริ่มงงแล้วคืออะไรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยเอาไว้บอกว่าในกลุ่มเด็กเนี่ยมันมีความหลากหลายกันขนาดไหนยิ่งส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมากก็แปลว่ายิ่งเด็กกระจายออกมากถามว่าเขาหามาได้ยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแต่ไม่ต้องจำก็ได้เกิดผมบอกว่าซูเนโอมีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยนี่ x bar อยู่ตรงนี้ใจแอนห่างจากซูเนโอ10คะแนนโนบิตะห่างจากซูเนโอ20คะแนนชิซุกะห่างจากซูเนโอ10คะแนนเด็กคือซูงิห่างจากซูเนโอ20คะแนนถ้าเอาความห่างของทุกคนมาหาค่าเฉลี่ยเราจะเรียกมันว่า SD หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานที่เขาให้มานี่เองแล้ววิธีเอามาใช้ดูกับตารางนี้ว่าลูกเราได้คะแนนเท่านี้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของวิชานี้ได้เท่านี้เนี่ยเอามาดูยังไงคือเขาบอกว่าถ้าเด็กคนไหนก็ตามนะครับที่ได้ค่าคะแนนห่างจากค่าเฉลี่ยเท่ากับค่า SD พอดีเด็กคนนั้นเนี่ยจะได้คะแนนมากกว่าคนอื่น84คนจาก100หมายว่าตรงนี้จะมี84คนตรงนี้ก็จะมีอยู่16คนทีนี้ถ้าเกิดลูกเราได้ผลสอบออกมานะฮะเราก็ดูว่ามันมากหรือน้อยกว่าค่าเฉลี่ยถ้าฟังมากแล้วมากถึง SD เปล่าถ้าเกิดมากถึง SD เขาก็ได้คะแนนมากกว่าคน84คนจาก100คนแต่ถ้าเกิดเขามากกว่า x bar แต่ไม่ถึง SD อาจจะตกลงมาตรงนี้เขาก็ได้คะแนนมากกว่าคนอื่นนะโดยเฉลี่ยแต่ยังไม่ถึงระดับมากกว่าถึง84จาก100คนแล้วถ้าเกิดใครอยากจะสนุกกับการดูคะแนนลูกให้มากกว่านั้นอีกเราก็ต้องไปเข้าใจคำว่า normal curve หรือโค้งปกติว่าทุกอย่างเนี่ยของอะไรที่อยู่กลางๆเนี่ยจะมีปริมาณมากและยิ่งแตกต่างจากคนอื่นไปเรื่อยๆก็จะมีคนแบบนั้นน้อยลงเรื่อยๆแล้วค่า SD เนี่ยมันก็จะช่วยแบ่งเส้นของ normal curve ว่ามีคนอยู่ตรงนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดลูกเราดูแล้วมีคะแนนแตกต่างจากค่าเฉลี่ยมากกว่า SD 1 SD เราก็อยู่เคิร์ฟแค่นี้แต่ถ้าเกิดมากกว่าเป็น2เท่าของ SD เราก็อยู่เคิร์ฟแค่นี้ถ้ามากกว่าเป็น3เท่าของ SD ก็อยู่เท่านี้เราก็จะรู้ว่าเราแตกต่างจากคนอื่นมากน้อยขนาดไหนเก่งขนาดไหนไม่ยากนะครับตรงไหนเป็นสูตรก็ไม่ต้องจำก็ได้ลองพยายามทำความเข้าใจคะแนนของลูกๆใบนี้ดูนะครับจะทำให้เราเข้าใจสถานะการเรียนของลูกมากขึ้นชื่นชมเขาได้ดีมากขึ้นง่ายๆสไตล์พ่อบ้านช่างคุยครับ